นั้นก็คือการอุ่นเครื่องเปิดงานสบายดีท่านผู้มีเกียรติท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษผู้ตามหน้าสมาคมหลายๆสมาคมตามคำสัญญามื้อนี้สมาคมเราสัมพันธ์ฮัตบูรณ์ได้มีโอกาสตามคำสัญญาต้อนรับเข้าสู่อีกครั้งหนึ่งในงานราตรีสโมสรประจำปีของพวกเราอันถือว่าเป็นความสำคัญอันยิ่งในรอบปีแสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจความหาผู้การประคับประคองของพวกเรามากกว่าเกือบ27 ปีผ่านมาแล้วนี่เป็นงานสำคัญอีกปีหนึ่ง2560อาจจะลึกบุญคุณจะลึกคุณงามความดีของทุกๆภาคส่วนเพราะว่าคณะกรรมการคณะวงดนตรีและก็ผู้จัดสรรอาหารปลาเข่าแรงมื้อนี้เพื่อบ่ให้การเป็นการเสียเวลากับขอเชิญกับเจ้าขอเชิญท่านประธานสมาคมลาวฮัตบูรณ์ยะนางสวีวรรณสินบัณฑิตขอเชิญและพิเศษสุดจะเป็นการต้อนรับผู้ต่างหน้าของผู้ใหญ่ใบสูงของพวกเฮาเนาะอาทิเช่นท่านสุทินสังฆวงศ์ท่านดร.สุรสสมบัติท่านสุวรรณพลมมิตรเชียงใหม่ท่านดร.วรรณเรศพงษ์สุวรรณผู้ก่อสร้างผู้เป็นหลักของสมาคมของพวกเฮาในนามกายจะโยมบ่ลืมทานหันสนะเลี่ยมต้องสอนขอเชิญประธานจำตาในเด้อก้มเข่าในนี้มาหอนมือนี้กะยังตาหน้าตาสดใสสุขภาพกะคือท่านจะเห็นเองนี่แหละอันนี้ทางซ้ายท่านเจ้าเมืองอุเนสุบัวพร้อมด้วยที่ปรึกษาท่านรองเจ้าเมืองวินปานท่านประธานสมาคมเล่าทุกทางและเพื่อนมิตรที่เข้ารบที่นับถืออย่างสูงวันเวลาการจัดงานฉลองปีใหม่ลาวประจำปีของสมาคมลาวสัมพันธ์ฮัตบุญก็ได้ครบรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้ามีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ได้เห็นทุกทานได้เสียสละเวลาอันมีค่าของพวกทานได้ให้มาเกียรติร่วมในงานราตรีสโมสรของพวกเฮาในค่ำคืนนี้ขอขอบใจโดยเฉพาะทานสุทินสังฆวงศ์ประธานกิจมศักดิ์ทานสุรบสวัสดิ์สะพายที่ได้อุ้มสู้ซอยเหลือสมาคมเล่าสัมพันธ์ฮัตบุญของพวกเฮาเป็นเวลาหลายปีขอขอบใจเช่นเดียวกันกับสมาคมทุกสมาคมและเพื่อนมิตรทุกทานที่ได้ประกอบส่วนสังสรรค์ในงานราตรีสโมสรของพวกเฮาในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกทานร่วมกันสร้างบรรยากาศในงานราตรีของพวกเฮาให้เต็มไปด้วยความมวลซื่นสุขสันต์ร่วมกันเหมือนพี่เหมือนน้องขอขอบใจคณะดนตรีมิตรภาพที่จะให้ความบันเทิงแก่พวกเฮาจนถึง2 โมงเช้าขอขอบใจคณะกรรมการจัดงานทุกทานที่ได้จัดเตรียมงานราตรีสโมสรค่ำคืนนี้ด้วยความเต็มใจและอดทนท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะกรรมการขออวยไส้ให้พรแก่พวกทานจงมีความสุขสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมักสมปรารถนามีอัญวนะสุขะภาละขอขอบใจMesdames, Messieurs, Monsieur le maire d'Aulnay-sous-Bois, son équipe, Monsieur le maire adjoint de Villepinte, Monsieur le président des associations laotiennes de la région parisienne, chers amis, bonsoir. Nous tous ensemble enfin réunis pour la célébration de la fête annuelle du Yuan Lao de 1560 que nous avons préparée avec soin à votre honneur. Cela à l'initiative de notre association Lao Samphan Hathabun. Je tiens à vous faire part de ma très grande joie à avoir pu tous vous accueillir ce soir dans cette belle grande salle Pierre Scoy. Cette année encore, je suis vraiment très émue de vous voir toujours plus nombreux parmi nous.
Je tiens tout particulièrement à adresser à Monsieur le maire d'Aulnay-sous-Bois nos vifs remerciements pour nous avons très aimablement prêté pour un soir cette salle. La célébration du Nouvel An a été rendue possible que grâce à tout l'intérêt que vous, Monsieur le maire, avez bien voulu porter au mouvement association au sein de votre ville. Nous espérons très sincèrement que cette soirée dédiée à l'amitié entre tous, face à ce que chacune et chacun aura plaisir à partager ensemble ce moment de joie et de bonheur. La soirée telle que nous l'avons organisée, nous espérons sera festive et inoubliable pour vous. À ce titre, je remercie tout particulièrement M. Soutin Sakhavong, notre président d'honneur, également M. le Dr Sulot Somba Sabhai, qui nous a régulièrement apporté son aide et son conseil avisé. Tout naturellement, nous n'oublions pas de saluer le grand professionnalisme de M. le Dr Venarit, et ainsi que tous les membres du comité des fêtes pour leur grande implication d'une part et la qualité de l'organisation de cette soirée au seul bénéfice de nous tous. Je remercie aussi l'orchestre Mitapap pour la qualité de l'animation de cette soirée qui va se prolonger jusqu'à 2h du matin. Mesdames, Messieurs, avant de conclure, en plus de mes chaleureux remerciements pour votre présence de ce soir, je tiens également à vous souhaiter une bonne et heureuse année de 1560, ainsi une bonne santé, prospérité, ainsi que la réalisation de tous vos projets. Bonne fête à vous tous.